ครับ UCA ครับผมก็ทำวิดีโอมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่เคยบอกเลยว่าชาแนลของผมนั้นทำเกี่ยวกับอะไรมาดูกันดีกว่าครับว่าผมทำอะไรบ้างก่อนอื่นผมขอแนะนำก่อนว่าระดับความสามารถของผมนั้นอยู่ระดับ Advanced ส่วนความสามารถแบ่งออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวผมเองก็อยู่ในระดับ Advanced ซึ่งส่วนตัวผมมองว่า Starter ก็คือคนที่หัดวาดใหม่ๆนะครับ Beginner ก็คือเริ่มที่จะสามารถที่จะวาดออกมาเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นผมเลยขึ้นมาว่าเราก็คงจะทำวิดีโอที่ช่วยเหลือคนที่อยู่ในระดับเริ่มต้นได้ดีเพราะว่าถ้าผมไปไกลกว่านั้นก็อาจจะลืมเทคนิคเก่าๆที่เคยอยู่ในขั้นนี้นะครับส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้เป็นหลักเลยก็คือ Clip Studio Paint นะครับตัวนี้ที่ใช้เป็นหลักในการวาดรูปเสมอการทำวิดีโอผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะครับก็คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับทริคเล็กๆน้อยๆเป็นวิดีโอสั้นๆครับแล้วก็ full time ก็คือการที่อัดวิดีโอตั้งแต่การร่างภาพจนไปกระทั่งลงสีจนเสร็จนะครับในวิดีโอใน full time เนี่ยก็จะมีวิดีโอประกอบคำอธิบายด้วยสำหรับบางวิดีโอนะครับที่ผมไม่ทำทุกวิดีโอเพราะว่าบางครั้งมันซ้ำกันครับก็เลยไม่รู้จะทำทำไมแต่ถ้าเกิดอยากจะให้อธิบายภาพไหนเพิ่มเติมผมก็ยินดีนะครับบอกกันได้แล้วก็การอัพวิดีโอขึ้นเนี่ยจะอัพเป็นช่วงๆนะครับไม่ใช่ว่า1วันอัพทีเดียวหมดเลยก็คือแบ่งตั้งแต่ร่างภาพมาจนถึงการตัดเส้นแล้วก็สีก็คือเป็นวันต่อวันนะครับเว้นออกไปเรื่อยๆส่วนวิดีโออธิบายเพิ่มเติมอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ1อาทิตย์นะครับในการที่จะทำวิดีโออธิบายขึ้นมาให้ได้แล้วก็วิดีโอเกี่ยวกับการบันทึกวาดภาพของผมแบบ full time เนี่ยก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์งานของผมจริงๆแจกให้กับทุกคนตรงรายละเอียดด้านล่างของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้เผื่อว่าใครจะเอาไปใช้แล้วเป็นประโยชน์แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เป็นไฟล์ Photoshop ก็บอกมาได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็คือหลักๆจะใช้เป็นไฟล์ของ Clip Studio เป็นหลักแต่สามารถที่จะแปลงเป็นไฟล์ Photoshop ให้ได้ถ้าสมมุติว่าใครต้องการนะครับสำหรับใครที่อยากได้คำวิพากษ์วิจารณ์จากผมก็สามารถที่จะส่งรูปภาพมาให้ผมดูก็ได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงหรืออะไรเงี้ยครับจะได้เอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าต้องทำใจนะครับอาจจะเป็นคำวิจารณ์ที่เจ็บปวดสักหน่อยนึงแต่ก็ถ้าคุณรับได้คุณก็จะเอาไปพัฒนาของคุณงานของคุณเองต่อไปได้ในอนาคตเหมือนกับงานของผมที่เริ่มต้นมาก็ใช่ว่าผมจะวาดสวยตั้งแต่แรกผมก็ผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์มาเหมือนกันกว่าจะถึงตรงนี้ได้หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ส่งมาที่ Discord Channel ก็ได้นะครับเพื่อที่จะอัพรูปภาพมาได้ง่ายๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับว่า Discord Channel ลิงก์มันอยู่ตรงไหนก็ขอบคุณสำหรับการแวะเข้ามาเยี่ยมชม Channel ของผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่หัดวาดและก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามของผมมาตั้งแต่ Channel มาแรกๆเลยมันก็นานมากเลยนะครับบางคนก็อยู่กับผมมานานเหลือเกิน ทั้งที่ผมก็ไม่ได้อัพวิดีโอมานานมากเหมือนกันเขาก็ยังกลับมาหาผมแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ